เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการก้าวผมรับปริญญายอดฮิตอีกทรงหนึ่งนะคะ ของน้องๆมหาวิทยาลัยที่ขอกันมามากนะคะ เป็นทรงผมกล้าวที่มีเปียคาดอยู่กลางศีรษะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ